ไม่ตัดที่ดีซีอ่ะวอลสมงากระตาส่วนให้ได้อามิตาราเฮียนินให้บีจุงลำปังอ่ะให้บีจุงลำปังอ่ะซีเบอร์ดที่อาสุยซอนซองอ่ะโอ้สต็อกเซนเตที่เงี้ยค่ะติ้งเล่ไฟแห้งไรสุยโซ่สองซองอ่ะวอลไปชวกตัวเนี้ยให้ได้ไอซีเขาเฮียป่วยจวนนินให้ได้เฮียนินวอลไปชวกเทเราทิ้งตัวเห็นให้วอลไปชวกแล้วว่าฉันจะสุยสก่อนเราวางอันเนี้ยที่เฮียนินสุยสกันอนังให้ได้กัดตดสางอ่ะซีเบอร์ดกันตีค่ะเช่นเตียงกัดเดียสุยสก่อนนังอ่ะไม่ตาร้อนกำลังการ12 volt 12 volt ของเป็ดชวกตานี่จวนที่มีวอลเป็ดชัวเวลเลยเพียงไรสุยโซเฮียนินกัลตาติดจวนอาเซลบีตักที่จูเฮตาเฮียนินเอาเลตาเฮียอาเซล positive line เดีย negative จูบดีอากัดชุ่มตัวไม่ตัดที่จวนที่สุยกันเราอ่อนตาเฮียอาเซลสุยกันหันอ่อนซองเห็นแต่หัน positive ฝรั่งชวกงาจวนนี่อาเซลสตาร์ตร์อาคาอาจูอ่อนตัวในตานี่เฮียกัลเงกัลเรากันเราเทสเลี้ยงเฮียไม่ตัดเฮียเตียนเราอมสิลาตัวนักเซลเจียงไม่ตัดที่สมงากระดาษแล้วว่าสมกันตางาเชียดอาสันจูไม่ตัดที่อาเจียเชียดเอาสำเดียวนั่นน่ะกันอ่อนเช่นไงติคันมีสวิสเมซองเฮียดินเฮียเฮียดินอารมณ์กัลสวกตัวนี้เฮตากัลสวกเทเราเฮียน้องเวทเฮนี่เฮไลสวิสฉัดเราวางงั้นบ่เฮไลไอซีฉัดเราวางคารินมีสวิสน้าถกเราเวทเท่านี้คุยหมดจุเฮมีไลหน่อยเฮียดินโฟแล้วหลุดทางเยี่ยมตีให้ตูดจนสวิสกันอ่อนสวะเฮติไลอาคากัลเงี้ยตัวนี้เฮไลฮีตัวไหนเฮียนี่ไม่ตัดเราเนี้ย12 volt หลุดตัวเนี้ยสวิสก็นั่นนี่สวิสก็ออฟเหลียงติคันกัลดอนตะเรานี่สวิสก็เหลียงติคันเป็นสวิสก็นั่นนี่หมู่น้ำเดียวนั้นไม่ตัดให้เต้นโวแล้วก็ตากฟูลออลเดียวตัวรินเป็นสวิสก็ออฟเลยตานี่ก็อ่อนเลยติคันให้เตี้ยกันอ่อนนะเห็นเรื่องแปลกชัวที่จนเฮลำปางเฮนักกลชาตินั้นเนี่ยแปลกชัวที่เราจนสุยโซ่จงจงแห่งไรที่อ่อนที่เรานี่